เรามีความลับจะมาบอกทุกคนเวลาเร่งแซงคนอื่นแอบใช้โหมดนี้ได้นะมันชัดขนาดนี้เลยเหรอทีมงานของเต็มรถเนี่ยจะขึ้นไหวไหมเนี่ยถ้าเรามีเงินสัก 5-6 แสนบาทและอยากได้รถสักคันหนึ่งเราจะซื้ออะไรดีนะครับระหว่างรถอีโคคาร์เครื่องสันดาปหรือรถไฟฟ้าซิตี้คาร์สัก1คันวันนี้เนต้าครับแบรนด์รถไฟฟ้าดีกรีท็อป5จากจีนนะเขามาบุกไทยเรียบร้อยแล้วด้วยเนต้าวีรถน่ารักนะคันแรกในไทยของเขานะครับวันนี้ทีมงานผมพอดีติดงานพอดีก็เลยจะพาเจ้าคันนี้ไปทำธุระพร้อมกับรีวิวไปพร้อมๆกันเลยเราไปกันเลยครับอัตราเร่ง0 ถึง 100 1 2 3 40 50 7 8 9 100ประมาณ 11.5 วินาทีนะฮะก็ถือว่าไม่แย่เลยนะสำหรับรถที่มีมอเตอร์กำลัง95แรงม้านะก็พอๆประมาณกับอีโคคาร์คันอื่นทั่วไปแล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับแม้ว่าตามสเปคชีทเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ที่101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดทดลองขับในโหมด normal ครับจะได้ความเร็วท็อปสปีดถึง110แต่นี่เรามีความลับจะมาบอกทุกคนถ้าเราปรับครับเป็นโหมด Athletic นะหรือโหมดสปอร์ตตัว S จะขึ้นบนจอมาตรวัดแบบนี้จะได้ท็อปสปีด124 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาเร่งแซงคนอื่นแอบใช้โหมดนี้ได้นะแต่ตัวรถมันปิด traction control ออกด้วยเพื่อแบบให้เราขับสปอร์ตได้เต็มที่นะครับคุ้มพลังของเจ้า Neta V คันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า1ตัวที่ล้อคู่หน้าให้กำลังสูงสุด95แรงม้าแรงบิด160นิวตันเมตรมาพร้อมกับแบตเตอรี่ชนิด Ternary Lithium ขนาด 38.54 กิโลวัตต์อาวจากบริษัท CATL ผู้ผลิตแบตลิเธียมไอออนสำหรับรถ EV อันดับ1ของโลกตัวแบตมีระบบระบายความร้อน Cooling System แบบ HEP 3.0 ช่วยควบคุมอุณหภูมิแบตให้อยู่ในช่วง 15-45 องศาพร้อมทำงานได้ตลอดเวลาแบตไซส์นี้จะมีขนาดใหญ่เท่ารุ่น Neta V Pro ตัวท็อปในจีนแต่คันนี้มีออปชั่นน้อยกว่าอยู่นิดนึงรองรับการชาร์จแบต DC ด้วยช่องชาร์จ CCS2 สามารถชาร์จจาก 30-80% ได้ในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งเราได้ลองชาร์จที่ตู้ PTT EV Station พบว่าแบตสามารถชาร์จได้เร็วสุดประมาณ 40 กิโลวัตต์พอแบตชาร์จถึง 70% ความเร็วจะลดลงเหลือประมาณ 33 กิโลวัตต์และพอแบตมากกว่า 80% ความเร็วจะลดลงเหลือเพียง 5-6 กิโลวัตต์เท่านั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานแบตถ้าใครสายรีบและชอบชาร์จ DC แนะนำให้ชาร์จถึง 80% ก็พอการเปลี่ยนเกียร์ของคันนี้มาในสไตล์รถหรูอย่าง Mercedes-Benz เลยทีเดียวสามารถเปลี่ยนได้ที่ก้านเกียร์ด้านขวาของพวงมาลัยส่วนก้านไฟเลี้ยวย้ายมารวมกับติ่งปรับใบปัดน้ำฝนที่ด้านซ้ายและใครที่กลัวตกใจเผลอไปเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังตอนที่เราขับอยู่สบายใจกันได้เลยตัวรถมีระบบป้องกันไม่ให้เราเปลี่ยนเกียร์กระทันหันแอบกระซิบว่าเจ้า Neta V คันนี้ตอนที่เข้าเกียร์ถอยหลังจะมีเสียงเพลงให้คนข้างนอกฟังกันเพลินๆสบายอารมณ์กันด้วยโยโออิงส่วนพ่อบ้านที่แอบถอยรถเข้าบ้านตอนดึกๆก็ต้องระวังตัวกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับฟีลลิ่งพวงมาลัยของคันนี้นะอันนี้เป็นจุดที่ต้องพูดไม่พูดไม่ได้คือพวงมาลัยนะ1วงมันเล็กอ่ะจริงๆนะแอบมีความคล้าย iX เหมือนกันนะเหมือนแบบหกเหลี่ยมเบาๆอ่ะมีหุ้มหนังและมีแบบสีแดงคลิปด้านบนพวงมาลัยตรงนี้ด้วยนะคือพวงมาลัยวงมันค่อนข้างเล็กกว่ารถทั่วไปนิดนึงแต่ว่าหนังที่หุ้มมาก็วัสดุใช้ได้อยู่นะเนียนมือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราขับเข้าทางโค้งฮะหรือว่าเวลาเลี้ยวหรือว่ายูเทิร์นรถกลับเนี่ยการคืนพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่แต่ว่าน้อยกว่า iX นะอันนี้คือพูดกันจริงๆเพราะเราเพิ่งขับ iX ที่เราเพิ่งรีวิวไปนะเวลาขับด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยเบามากสาวๆขับได้สบายเลยพวงมาลัยเหมือนแบบแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเลยอ่ะและน้ำหนักพวงมาลัยก็จะมากขึ้นตามความเร็วที่เราขับน้ำหนักอ่ะโอเคนะใช้ได้คือขับเร็วน้ำหนักมากอันนี้ถูกต้องแล้วแต่สิ่งที่คิดว่าควรต้องมีการปรับปรุงเลยอ่ะก็คือเรื่องของ center feeling ของพวงมาลัยที่หลอนเวลาเราขับความเร็วสูงๆอ่ะเราหักพวงมาลัยนิดเดียวอ่ะมันไม่มีช่วงฟรีตรงกลางเลยรถมันไปทั้งคันเลยทำให้เราเนี่ยต้องคอยประคองพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาค่อนข้างเครียดนะเวลาขับอันนี้ก็เป็นจุดที่ Neta ควรจะทำการปรับปรุงช่วงล่างนะก็ต้องให้ Neta ไปทำการบ้านมาใหม่เหมือนกับพวงมาลัยเลยเพราะว่าคันที่เอามาทดลองขับนะฮะเขาเป็นสเปคจีนคือถนนที่จีนมันอาจจะดีกว่าบ้านเราไงพอเวลาขับบนทางเรียบปุ๊บเนี่ยมันก็ให้ความนุ่มความสบายอยู่หรอกแต่ว่าพอเจอถนนนะฮะ
ที่มีหลุมมีบ่อนะขุดถนนอยู่เยอะแยะเนี่ยหรือว่าทางซีเมนต์เนี่ยโอ้มันนุ่มเกินไปอ่ะพอนุ่มเกินไปมันเด้งเยอะมากโดยเฉพาะทางด้านหลังที่จะกระเด้งมากกว่าทางด้านหน้านะทำให้คนนั่งหรือคนขับเนี่ยมีอาการมึนหัวหรือเวียนหัวได้นะโดยเฉพาะแบบทางลอนต่อเนื่องอย่างเงี้ยโอ้โหแบบว่าเด้งจะเด้งไปไหนแบบว่าเด้งไม่หยุดเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ควรมีการปรับปรุงอย่างยิ่งก่อนที่จะมีการขายจริงในไทยกันนะแล้วก็เรื่องเบรกนะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเพราะเบรกมันเนี่ยจะแตกต่างจากรถเครื่องสันดาปทั่วไปการกะน้ำหนักแป้นเบรกต้องทำความคุ้นชินกันสักนิดนึงโดยเฉพาะเวลาช่วงรถแบบกระดึบกันไปในเมืองอ่ะมันมีจังหวะอยู่นิดนึงอ่ะที่ทำให้เราต้องแบบจะเอายังไงดีวะจะกดลึกจะปล่อยหรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หัวทิ่มหัวต่ำกันได้แต่ถ้าเราเปิดโหมด One Pedal ควบคู่กันไปด้วยมันงงอ่ะคือจอเนี้ยมันเรียกว่า One Pedal แต่ว่าที่หน้าปัดมันเรียกว่า E Pedal ซึ่งถ้าเราเปิดไว้นะแล้วมันทำงานคู่กันกับระบบ Regenerative Braking อ่ะอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยคือมันสามารถชะลอรถอ่ะได้นิ่มนวลถ้าเราปรับเท้าของเราได้นะเวลาเราถอนคันเร่งอะครับรถมันจะชะลอความเร็วอัตโนมัติพร้อมกับปั่นไฟเก็บในแบตด้วยนี่ได้2เด้งเลยและเราแทบไม่ต้องเหยียบเบรกอีกเลยและเบรกนี่นิ่มนวลมากจนถึงรถเนี่ยแทบไปถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียวอันนี้ถือว่าดีลองปรับตัวกันสักนิดนึงใครใช้โหมด One Pedal ได้อันเนี้ยเพอร์เฟกต์สุดๆสำหรับคนใช้รถไฟฟ้านะและยิ่งการขับในเมืองเนี่ยมันทำให้กินแบตน้อยมากเพราะมันมีการปั่นไฟเนี่ยจากการแบบเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาระบบความปลอดภัยและออปชันถือว่าให้มาใช้ได้เลยทีเดียวถ้าอิงตามสเปคชีตจากงานมอเตอร์โชว์จะให้มาทั้งตัวรถคุณนั่งเต็นท์จอคนขับเป็นไฟฟ้าออโต้เบรก6 กิโลเซนที่ผมขับใช้แล้ว ABS CVT Cruise Control เซ็นเซอร์หลักกล้องมองหลัง ESC TPS และ Hill Descent Control แต่อันนี้ต้องเปิดทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะครับรวมๆแล้วถือว่าให้มาโอเคกับรถในระดับนี้แถมยังใจดีให้ Hill Start Assist ไว้ช่วยออกตัวบนทางลาดชันมาด้วยไม่ต้องกลัวตอนออกตัวช่วงรถติดบนดอยกันเลยนอกจากนี้มีระบบ B2L Vertical to Load เป็น power bank เอาไว้จ่ายไฟเวลาออกแคมป์หรือทำกิจกรรมอเนกประสงค์ก็ได้ไม่ว่ากันรองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง 3,300 วัตต์เสียดายที่คันนี้ยังไม่รองรับการดูสถานะรถผ่านโมบายแอปพลิเคชันคงต้องรอดูรุ่นขายจริงกันอีกทีหลายคนอาจสงสัยว่าวัสดุและการตกแต่งภายในเป็นยังไงหากเทียบกับ Eco Car บอกได้เลยว่าไม่แย่แต่ไม่ได้เนี้ยบหรือหรูหราเท่ารถไฟฟ้าราคาหลักล้านแน่นอนคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยพลาสติกแข็งสลับกับพลาสติกกัดลายที่ดูดีใช้ได้ส่วนแผงข้างประตูมีบุนุ่มมาให้ตรงส่วนที่วางพักแขนกล่องเก็บของคอนโซลกลางด้านหน้าเป็นแบบลอยตัวพร้อมกับที่วางแก้วได้ถึง3ใบให้อารมณ์คล้ายกับ BMW iX แต่สลิมกว่าตามราคาที่หายไปทำให้พื้นที่ด้านหน้ารถสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้งคนขับและคนนั่งตัวรถมี USB Type A ให้มาที่ด้านหน้า1ช่องพร้อมช่องต่อ12โวลต์ด้านหลังให้มา1ช่องและตรงกระจกมองหลังอีก1ช่องไว้สำหรับต่อกล้องหน้ารถกระจกแต่งหน้าตรงที่บังแดดไม่มีไฟมาให้แต่ได้กระจกบานกว้างๆมาแทนไฟในห้องโดยสารให้มาเฉพาะด้านหน้าเป็นแบบสัมผัสและตรงที่เก็บของด้านท้ายเท่านั้นใครหาของตอนกลางคืนเตรียมไฟฉายมาเผื่อด้วยนะครับการเก็บเสียงถือว่าใช้ได้กว่าที่คิดพอฟัดพอเหวี่ยงกับน้องแมวโอรากูดแคทที่ราคาแพงกว่าได้สบายๆที่ความเร็วตั้งแต่85กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจะได้ยินเสียงจากยางรถค่อนข้างดังและมีเสียงลมที่กระจกหน้าและเสียงจากด้านท้ายรถเริ่มเข้ามาให้ได้ยินกันบ้างจะว่าไปแล้วเนี่ยตำแหน่งของจอมาตรวัดเขาใช้ได้อยู่นะคือเขาเรียกว่า Head Up Unit คล้ายๆ Head Up Display อ่ะก็มีความคล้ายนะเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันแทบจะเหมือน Head Up Display เลยคือมันเป็นจอที่บางเรียวมากเลยแต่ว่ามันถอยล่นออกไปจนเกือบจะถึงกระจกหน้าอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยแทบแบบกวาดสายตามองลงมาต่ำลงนิดเดียวอ่ะเราก็เห็นความเร็วแล้วก็มีข้อมูลจำเป็นที่เห็นเนี่ยครบนะจอเนี่ยมองดูเผินๆเนี่ยคล้ายๆเหมือนจอแบบ Prius อยู่เหมือนกันนะมีความคล้ายแพทเทิร์นเดียวกันส่วนจอกลางเป็นแบบลอยตัวขนาด 14.6 นิ้วมันใหญ่นะคือแบบดูเกินราคาตัวรถอยู่เหมือนกันนะไซส์เนี่ยเรียกว่าแบบใหญ่กว่า Ford Ranger ที่เพิ่งเปิดตัวอีกอ่ะเสียดายที่มันไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ทั้ง2จอเลยโดยเฉพาะแบบจอนี้นะมันจะยิ่งแบบมืดมากเวลาเราขับในที่กลางแจ้งมันไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่แม้ว่าจะเปิดแสงสว่างสุดก็ตามแต่ว่าจอมัดวัดยังพอโอเคกว่านิดนึงส่วนเบาะนั่งเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าวัสดุที่หุ้มมาเนี่ยใช้ได้นะเป็นหนังสังเคราะห์ก็จริงแต่ว่าเนื้อดีมากเอาจริงนะเผลอๆเนื้อใกล้เคียงเกรด Volvo C40 ที่เราเคยไปดูคันจริงมาแล้วเลยคือมันมีความแบบนุ่มและก็เนียนเนี่ยมากกว่ารถ MG อีกนะอันเนี้ยต้องลองมาดูคันจริงรูปทรงโอบกระชับได้ดีพอประมาณเบาะรองนั่งสั้นไปนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าการซัพพอร์ตหลังอะไรใช้ได้ปีกตรงเบาะที่นั่งนิ่มไปนิดนึง
ก็กลัวเหมือนกันนะว่าถ้าใช้ไปยาวๆแล้วเนี่ยมันจะยวบเร็วมันจะแบบว่ายับเร็วหรือเปล่าส่วนที่วางแขนตรงกลางก็พอดีถ้าเกิดผมเองเนี่ยปรับตำแหน่งที่ผมขับนะผมสูง180นะแต่ถ้าย้ายไปนั่งข้างหลังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหัวเข่าเนี้ยแทบจะชนกับเบาะข้างหน้าเลยคือนั่งได้แบบพอดีน่ะแต่ถ้าเอาหลังเนี่ยนั่งแบบชิดเบาะลงไปก็พอนั่งได้อยู่ทางไกลก็อาจจะมีเมื่อยกันบ้างแต่ว่าถ้าคนที่ตัวเล็กกว่านั่งหลังได้โอเคสบายเลยนะครับนั่งกัน3คนไหวไหมพอไหวอยู่นะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็ต้องคนตัวเล็กนิดนึงเหมาะกับเด็กนั่งอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเบียดเกินไปนะครับแล้วก็เบาะหลังยังสามารถพับได้ด้วยนะนี่รถราคานี้ยังพับได้ไม่เหมือนว่าบางยี่ห้อซิตี้ยังพับไม่ได้เลยนะเบาะหลังพับได้แต่พับได้แบบ 100% พับได้ทั้งเบาะเหมือน MG5 เลยโดยการดึงเชือกที่ข้างๆทั้ง2ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะนี่แต่ว่าคันที่เราเอามาทดลองขับนะมันดึงเชือกได้แค่ฝั่งเดียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็คนที่นั่งด้านหลังเวลาออกจากตัวรถต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามุมการเปิดประตูหลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะฮะทำให้เข่าของเราเนี่ยอาจจะไปชนประตูได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยหลายคนถามว่าแอร์เย็นไหมต้องถามว่าเรานั่งตรงไหนถ้านั่งหน้าบอกได้เลยว่าเย็นสบายหายห่วงแต่ถ้านั่งหลังลมแอร์จากข้างหน้าอาจจะไปไม่ถึงต้องเพิ่มพัดลมแอร์กันสักหน่อยเสียดายที่ไม่มีแอร์หลังให้มาด้วยบอกใบนะว่าถ้าปรับแอร์23องศาจะเย็นกำลังดีแต่พอปรับเป็น24หน้าจอจะโชว์กราฟิกลมเป็นสีแดงแล้วแอร์จะดูเย็นน้อยลงยังไงก็ไม่รู้เราอุตส่าห์มาไกลถึงเซียรังสิตนะมันไม่มีของที่เราต้องการแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปขึ้นรถอ่ะดีนะที่เราดูอีกที่นึงสำรองเอาไว้นะเราไปต่อกันเลยดีกว่าระหว่างทางพอจะมีเวลาอีกสักหน่อยเรามาดูดีไซน์ภายนอกเพิ่มเติมกันดีกว่าเจ้าเนต้าวีคันนี้เป็นรถซับคอมแพค5ประตูไทยลาดมีมิติตัวรถยาว 4,070 มิลลิเมตรกว้าง 1,690 สูง 1,540 ฐานล้อยาว 2,420 มิลลิเมตรมีขนาดไล่เลี่ยกับรถในกลุ่มอีโคคาร์เก่งเล็กอย่าง Honda City Hatchback หรือ Toyota Yaris แต่เนต้าวีจะสูงกว่าหน่อยดีไซน์รอบคันก็นานาจิตตังอันนี้ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองกันดีกว่าแต่มาพิมพ์คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคิดยังไงกันบ้างดีไซน์ด้านหน้าทางเนต้าบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากโลมาที่ไม่ใช่ปลาหน้ายื่นแหลมเหมือนกับส่วนของปากแต่ส่วนตัวคิดว่าหน้ามันเหมือนกับกบมากกว่าแฮะล้อคันนี้จะเป็นขนาด16นิ้วพร้อมยางจากจีนยี่ห้อไซหลุนขนาด 185/55R16 จากที่ลองขับมาก็ต้องบอกว่ายางไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่ตอนออกตัวแรงๆมีเสียงเอียดอาร์ตอยู่บ่อยๆเสียดายที่คันนี้ไม่ได้ล้อลายที่กำลังโปรโมทในจีนลายนั้นดูสวยกว่าพอสมควรส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายจุได้335ลิตรเราขนกระเป๋าเดินทางขนาด26และ21นิ้วพร้อมเป้อีก3ใบก็ยังเหลือพื้นที่ใส่ของได้สบายๆแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณยังไม่จุใจสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้แต่เบาะจะไม่ได้พับเรียบไปกับพื้นรถระบบ Infotainment มาพร้อมกับหน้าจอกลางแนวตั้งให้มาขนาดใหญ่เบิ้มถึง 14.6 นิ้วความละเอียดระดับ Full HD การควบคุมแอร์และตัวรถจะถูกรวมทั้งหมดในหน้าจอนี้เราคิดว่าอย่างน้อยคุณมีปุ่มปรับแอร์แยกไว้ต่างหากเพื่อจะได้ปรับได้ง่ายๆและเราสามารถเปลี่ยนเพลงที่ปุ่มบนพวงมาลัยได้แต่กดยากหน่อยต้องกดค้างที่ปุ่มปรับความดังเสียงประหยัดปุ่มซะงั้นและจากเมื่อกี้เราอยู่ที่เซียรังสิตนะตอนนี้เราก็มาอีกที่หนึ่งที่เราดูเผื่อเอาไว้นะก็คือที่ Fortune ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีของที่ต้องการหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูของไปทำธุระกันแล้วก็จะได้เอารถไปคืนเขาทางเข้าอยู่ตรงนี้ไม่คุ้นชินก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ Fortune เดี๋ยวนะมันชัดขนาดนี้เลยเหรอโอ้นี่เราทีมงานของเต็มรถเนี่ยจะขึ้นไหวไหมเนี่ยโอ้ก็ต้องเหยียบเยอะหน่อยนะเกือบครึ่งหนึ่งเฮ้ยโอ้ได้อยู่นะนี่โอ้สบายเด้งตามสไตล์รถเขาโอ้โหหายห่วงนะ95แรงม้าเขาแต่ขึ้นทางชันอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถแล้วก็เข้าไปดูของกันดีกว่าทุกคนในที่สุดเราก็เจอนะสิ่งที่เราตามหาจากเซียรังสิตจะต้องเจอที่ Fortune นะไม่ใช่สิ่งไหนอื่นไกลนอกเหนือจากข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะโอ้ตอนนี้กำลังดังหากินยากมากเลยนะด้วยแหล่งซอฟต์แวร์ของมิลลี่อยู่เสมอคำว่าซอฟต์แวร์ของเราไงซอฟต์พาวเวอร์นะฮะเดี๋ยวเรารีบกินรีบจ้วงแล้วก็เอารถไปคืนเขากันดีกว่าโอ้ยน่ากินจริงๆเลยก่อนจะไปดูสรุปที่สุดจุดเด่นของรถคันนี้
ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคแล้วก็มาคืนรถที่ BRG เรียบร้อยนะครับซึ่ง BRG เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวแทนขาย Neta แน่นอนอย่างที่เรารู้กันนะครับและในปีนี้ทาง Neta เองเขามีแผงขยายดีลเลอร์นะครอบคลุมทั่วกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศไทยเลยสรุปกันสักหน่อยวันนี้นะตั้งแต่เราออกตัวมาจากเดอะคริสตัลราชพฤกษ์ใช่ไหมครับแล้วก็ไปแวะทำธุระที่เซียรังสิตแล้วก็มาจะถึงฟอร์จูนแล้วก็มาที่นี่ครับคืนรถที่ BRG ย่านศรีนครินทร์นะตอนเช้าออกตัวครับแบตเตอรี่อยู่ 79%จนมาถึงตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 47% วิ่งไประยะทางทั้งหมด 94 กิโลเมตรเราลองคำนวณดูเนี่ยยังไงถ้าชาร์จเต็ม1ครั้งของคันนี้ครับต้องวิ่งได้ 250 ถึง 300 กิโลเมตรมีแน่นอนนะถามว่าเอานี่มันวิ่งในเมืองนี่นาถ้าวิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางไกลจะได้ระยะทางเท่านี้อยู่ไหมตอบว่าได้แน่นอนเทสมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะถ้าเราลองขับต่างจังหวัดนะครับด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางที่ใกล้เคียงนี้แน่นอนต่อการชาร์จ1ครั้ง 250-300 กิโลเมตรสรุปจุดเด่นของ Neta V คันนี้ข้อแรกเลยราคาขายที่คาดว่าหลังหักเงินสนับสนุนจากรัฐจะมีราคาท้าชนเก่งเล็กเลยทีเดียวข้อที่ 2 การเก็บเสียงถือว่าดีเกินคาดเมื่อเทียบกับรถในเซกเมนต์เดียวกันข้อถัดมาหน้าจอกลางใหญ่ถึง 14.6 นิ้วมองสะดวกใช้งานง่ายกว่าบางค่ายเป็นกองและข้อสุดท้ายอัตราการกินไฟที่ค่อนข้างต่ำเพียง 13-15 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นส่วนจุดที่ควรปรับปรุงข้อแรกช่วงล่างที่นุ่มและย้วยจนเกินไปเด้งไปเด้งมาอาจทำให้คนนั่งเวียนหัวกันได้ง่ายๆโดยเฉพาะคนนั่งด้านหลังและตอนขับบนถนนซีเมนต์หรือทางกรุขระข้อถัดมาพวงมาลัยไวต่อการควบคุมมากและมีระยะหน่วงกลางน้อยตอนขับในช่วงความเร็วสูงต้องคอยประคองพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาขับทางไกลอาจจะเหนื่อยล้าได้ง่ายข้อถัดมายังติดรถที่ค่อนข้างเสียงดังและไม่ค่อยเกาะถนนเท่าที่ควรและข้อสุดท้ายจอมัดวัดและจอกลางที่ไม่ค่อยสู้แสงในช่วงกลางวันเท่าไหร่ถ้าถามว่าเจ้า Neta V คันนี้มีวารันตีตัวรถยังไงกันบ้างเท่าที่เราได้ยินมาตัวรถจะรับประกัน4ปีหรือ 120,000 กิโลเมตรส่วนแบตจะรับประกันนานถึง8ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวในวันที่เราถ่ายทำคลิปนี้ทาง Neta ยังไม่ได้ประกาศราคาขายออกมาแต่หากเราลองไปดูราคาที่จีนแล้ว Neta V จะมีราคาขายอยู่ที่ 59,900 ถึง 75,900 หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 316,000 ถึง 400,000 บาทหากเทียบส่วนต่างราคากับน้องแมวดีโอรากูดแคทในจีนกับราคาขายของโอรากูดแคทในไทยแล้วเราจึงเชื่อว่าอาจได้เห็น Neta V ขายในราคา 768,000 บาทซึ่งถ้าหากส่วนลดตามมาตรการสนับสนุนรถ EV ของทางภาครัฐแล้วเราอาจได้เห็นเจ้า Neta V ในราคา 550,000 ถึง 600,000 บาทก็เป็นไปได้แววๆว่ารุ่นที่ขายในไทยอาจได้รุ่นปรับโฉม Minor Change และมีให้เลือกมากกว่า1รุ่นย่อยด้วยนะและทั้งหมดนี้คือที่สุดพาทุกคนมาดูรีวิวเจ้า Neta V นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่าคันที่เราเห็นเนี่ยยังไม่ใช่เวอร์ชันที่จะขายจริงกันในไทยต้องมารอดูกันอีกทีว่าทาง Neta จะมีการปรับเพิ่มออปชันอะไรบ้างหรือเปล่าและจะมีการปรับปรุงในหลายจุดที่เราได้พูดไปกันแล้วหรือไม่ถึงตอนนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะรอดูตัวเวอร์ชันขายไทยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ